โกสัมภิยชาดกว่าด้วยอยู่คนเดียวดีกว่าร่วมกับคนพาลพระไตรปิฎกอรรถกถาโกสัมภิยชาดกพระศาสดาเมื่อทรงอาศัยเมืองโกสัมพีประทับอยู่ณโคสีตารามทรงปราลบเหล่าภิกษุที่ทะเลาะกันในเมืองโกสัมพีตรัสเรื่องนี้มีคำเริ่มต้นว่าปทุสัทโธดังนี้ได้ยินว่าคราวนั้นภิกษุสองรูปคือพระวินัยธรหนึ่งพระธรรมกถึกหนึ่งอยู่ในอาวาสเดียวกันในสองรูปนั้นวันหนึ่งพระธรรมกถึกถ่ายอุจจาระเหลือน้ำชำระไว้ในภาชนะในซุ้มน้ำออกไปพระวินัยธรเข้าไปในที่นั้นทีหลังเห็นน้ำนั้นเข้าแล้วออกมาถามพระธรรมกถึกว่าอาวุโสท่านเหลือน้ำไว้หรือพระธรรมกถึกตอบว่าขอรับผมเหลือไว้พระวินัยธรถามว่าท่านไม่รู้ว่าเป็นอาบัติในข้อนี้หรือพระธรรมกถึกตอบว่าขอรับผมไม่รู้พระวินัยธรจึงกล่าวว่าอาวุโสการที่ท่านเหลือน้ำไว้ในภาชนะนั้นเป็นอาบัติพระธรรมกถึกจึงกล่าวต่อไปว่าถ้าเช่นนั้นผมจักปรงอาบัติพระวินัยธรกล่าวว่าอาวุโสถ้าท่านไม่แกล้งทำไปโดยไม่มีสติก็ไม่อาบัติพระธรรมกถึกนั้นเข้าใจอาบัตินั้นว่าไม่เป็นอาบัติพระวินัยธรได้บอกกับศิษย์ของตนว่าพระธรรมกถึกนี้แม้ต้องอาบัติก็ไม่รู้บรรดาพวกศิษย์ของพระวินัยธรเห็นพวกศิษย์ของพระธรรมกถึกเข้าก็กล่าวว่าอุปชาของพวกท่านต้องอาบัติแล้วยังไม่รู้ว่าเป็นอาบัติพวกศิษย์ของพระธรรมกถึกได้พากันไปบอกแก่อุปชาของตนพระธรรมกถึกกล่าวอย่างนี้ว่าพระวินัยธรนี้ทีแรกบอกว่าไม่เป็นอาบัติบัดนี้ว่าเป็นอาบัติท่านนี้พูดเท็จพวกศิษย์ของพระธรรมกถึกพากันไปกล่าวว่าอุปชาของพวกท่านพูดเท็จแล้วได้ทะเลาะกันด้วยประการอย่างนี้ต่อแต่นั้นพระวินัยธรได้ช่องจึงทำอุกเขปนิยกรรมยกโทษในการไม่เห็นอาบัตินั้นตั้งแต่นั้นมาอุบาสกอุบาสิกาผู้ถวายปัจจัยแก่ภิกษุเหล่านั้นได้แบ่งเป็นสองพวกภิกษุณีผู้รับโอวาทก็ดีอารักขเทวดาก็ดีอากาสัทธกเทวดาที่เคยคบเห็นเคยคบกับอารักขเทวดาก็ดีตลอดถึงพรหมโลกบรรดาที่เป็นปุถุชนได้แยกกันเป็นสองพวกได้เกิดโกลาหลไปถึงภพชั้นอากานิตในอดีตการภิกษุรูปหนึ่งเข้าไปเฝ้าพระตถาคตกราบทูลลัทธิของพวกภิกษุผู้ยกโทษว่าพระธรรมกถึกนี้พวกเรายกโทษด้วยกรรมอันเป็นธรรมทีเดียวและลัทธิของภิกษุผู้ประพฤติตามพระธรรมกถึกผู้ถูกยกโทษว่าอาจารย์ของพวกเราถูกยกโทษด้วยกรรมอันไม่เป็นธรรมและภาวะที่ภิกษุเหล่านั้นแม้พวกภิกษุผู้ยกโทษห้ามอยู่ก็ยังเที่ยวตามแวดล้อม
ละธรรมกถึกนั้นให้พระศาสดาทรงทราบพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงส่งภิกษุไป2 ครั้งโดยมีพระพุทธดำรัสไปว่าขอสงฆ์จงสามัคคีกันเถิดทรงทราบว่าภิกษุเหล่านั้นไม่ปรารถนาจะสามัคคีกันพระเจ้าข้าในครั้งที่3ทรงทราบว่าภิกษุสงฆ์แตกกันแล้วจึงเสด็จไปยังสำนักของภิกษุเหล่านั้นตรัสโทษในการยกโทษของพวกภิกษุผู้ยกโทษและในการไม่เห็นอาบัติของพวกภิกษุนอกนี้แล้วเสด็จหลีกไปพระศาสดาทรงบัญญัติวัดในโรงพักว่าพึงนั่งในอาสนะที่มีอาสนะอื่นขั้นในระหว่างแก่ภิกษุเหล่านั้นผู้ทำอุโบสถกรรมเป็นต้นในสีมาเดียวกันณโคสิตารามนั่นแหละแล้วเกิดล้าวลานกันอีกในโรงพักเป็นต้นได้ทรงสดับว่าบัดนี้ภิกษุเหล่านั้นยังล้าวลานกันอยู่จึงเสด็จไปตรัสเตือนว่าอย่าเลยภิกษุทั้งหลายอย่าล้าวลานกันเลยดังนี้เป็นต้นเมื่อพระธรรมวาทีรูปหนึ่งซึ่งไม่ปรารถนาจะให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงลำบากกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอพระองค์ผู้ทำสามีจงยับยั้งมีความขวนขวายน้อยอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมเถิดพวกข้าพระองค์จักปรากฏด้วยการล้าวลานบาดหมางทะเลาะวิวาทกันจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วในเมืองพาราณสีได้มีพระราชาครองแคว้นกาสีมีพระนามว่าพรหมทัตดังนี้แล้วตัดเรื่องที่พระเจ้าพรหมทัตชิงราชสมบัติของพระเจ้าทีฆิติโกศลจับพระเจ้าทีฆิติโกศลซึ่งปลอมพระองค์ซ่อนอยู่ให้ปลงพระชนเสียและเรื่องทีฆาวุกุมารถวายชีวิตแก่พระเจ้าพรหมทัตแล้ว2 กษัตริย์สามัคคีกันแต่นั้นมาตรัสสอนว่าภิกษุทั้งหลายพระราชาผู้ทรงมีอาชญามีศรัทธายังมีขันติโสรจาถึงเพียงนี้ขอเธอบวชในธรรมวินัยที่เราตถาคตกล่าวดีแล้วอย่างนี้พึงมีขันติและโสรจาข้อนี้จะเป็นความงามในธรรมวินัยนี้แท้แลตรัสห้ามถึง2 ครั้ง3 ครั้งว่าอย่าเลยภิกษุทั้งหลายอย่าล้าวลานกันเลยทรงเห็นว่าไม่ลดละกันได้จึงทรงดำริว่าพวกโมฆะบุรุษเหล่านี้ถูกกิเลสหุ้มห่อยากที่จะรู้สำนึกจึงเสด็จหลีกไปวันรุ่งขึ้นพระองค์เสด็จกลับจากบิณฑบาตทรงพักในพระกันทกุฏีหน่อยหนึ่งทรงเก็บเสนาสนะทรงบาทและจีวรของพระองค์ประทับในอากาศท่ามกลางสงฆ์ตรัสพระคาถาทั้งหลายนี้ว่าคนพาลมีเสียงอื้ออึงเหมือนกันหมดแต่สักคนหนึ่งก็ไม่รู้สึกตนว่าเป็นคนพาลเมื่อสงฆ์แตกกันก็ไม่รู้เหตุอื่นโดยยิ่งว่าสงฆ์แตกกันเพราะเป็นคนมีสติหลงลืมแต่ยังพูดว่าตนเป็นบัณฑิตมีวาจาเป็นอารมณ์ช่างพูด
ย่อมปรารถนาจะให้เสียงออกจากปากอยู่เพียงใดก็พูดไปเพียงนั้นถูกการทะเลาะนำไปแล้วยังไม่รู้ว่าการทะเลาะนั้นเป็นโทษก็ชนเหล่าใดเข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่าคนโน้นได้ด่าเราคนนี้ได้ตีเราคนโน้นได้ชนะเราคนโน้นได้ลักของเราเวรของชนเหล่านั้นย่อมไม่ระงับได้ส่วนชนเหล่าใดไม่เข้าไปผูกความโกรธนั้นไว้ว่าคนโน้นได้ด่าเราคนโน้นได้ตีเราคนโน้นได้ชนะเราคนโน้นได้ลักของเราเวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับไปได้แต่ไหนแต่ไรมาในโลกนี้เวรย่อมไม่ระงับได้ด้วยเวรแต่ย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวรธรรมนี้เป็นของเก่าก็ชนเหล่าอื่นย่อมไม่รู้สึกว่าพวกเราพากันยบยับในท่ามกลางสงฆ์นี้ส่วนชนเหล่าใดในหมู่นั้นย่อมรู้สึกได้ความหมายมั่นกันย่อมสงบระงับไปเพราะการทำไว้ในใจโดยแยบคายของชนเหล่านั้นคนที่ปล้นแว่นแคว้นชิงทรัพย์สมบัติกันจนถึงปลงชีวิตลิดกระดูกกันแล้วก็ยังกลับสามัคคีกันได้เหตุไรพวกเธอจึงไม่สามัคคีกันเล่าถ้าจะพึงได้สหายผู้มีปัญญาเป็นนักปราชญ์ไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยกันทำประโยชน์ให้สำเร็จควรชื่นชมมีสติเที่ยวไปกับสหายนั้นจะครอบงำอันตรายทั้งปวงได้ถ้าไม่พึงได้สหายผู้มีปัญญาเป็นนักปราชญ์ไปไหนไปด้วยกันอยู่ด้วยช่วยกันทำประโยชน์ให้สำเร็จพึงเที่ยวไปแต่ผู้เดียวเหมือนพระราชาทรงสละแว่นแคว้นเสด็จไปแต่พระองค์เดียวฉะนั้นหรือเมื่อช้างมาตังคะเที่ยวไปในป่าแต่ผู้เดียวฉะนั้นการเที่ยวไปแต่ผู้เดียวประเสริฐกว่าเพราะคุณคือความเป็นสหายย่อมไม่มีในคนพาลควรเที่ยวไปแต่ผู้เดียวแลไม่ควรทำบาปเหมือนช้างมาตังคะมีความขวนขวายน้อยเที่ยวไปในป่าแต่ผู้เดียวแลไม่ทำบาปฉะนั้นในพระคาถานั้นคนพาลชื่อว่ามีเรื่องอื้ออึงเลาะวิเคราะห์ว่ามีเรื่องอึกระทึกคือดังลั่นพระศาสดาแม้ตัดอย่างนี้แล้วเมื่อยังไม่อาจให้ภิกษุเหล่านั้นลองดองกันได้จึงเสด็จไปยังภาลกาโลนการามคามทรงแสดงอานิสงส์ในความเป็นอยู่ผู้เดียวแก่พระภัคคุเถระจากที่นั้นเสด็จไปถึงที่อยู่ของกุลบุตร3 คนทรงแสดงอานิสงส์ในสามัคคีรสแก่กุลบุตรเหล่านั้นต่อจากนั้นเสด็จไปถึงปาลีลายกะไพศาลประทับอยู่ณที่นั่นตลอด3 เดือนไม่เสด็จมาเมืองโกสัมพีอีกเสด็จไปเมืองสาวัตถีเลยพวกอุบาสกชาวเมืองโกสัมพีปรึกษากันว่าพระผู้เป็นเจ้าเราภิกษุชาวเมืองโกสัมพีนี้ทำความเสียหายให้แก่พวกเรามากพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงละอาภิกษุเหล่านี้จึงหลีกไปเสียพวกเราจักไม่กระทำสามีจิกรรม
มีการกล่าวเป็นต้นแก่ภิกษุเหล่านี้เลยจักไม่ถวายบิณฑบาตแก่ท่านที่เข้ามาบิณฑบาตเมื่อทำเช่นนี้ภิกษุเหล่านี้จักหลีกไปบ้างจักให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเลื่อมใสบ้างดังนี้แล้วก็ทำตามที่ปรึกษากันนั้นภิกษุเหล่านั้นถูกพวกอุบาสกลงทันตกรรมเช่นนั้นจึงพากันไปเมืองสาวัตถีกราบทูลขอขมาโทษต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้วทรงประชุมชาดกว่าพระราชบิดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระเจ้าสุโธทนะมหาราชในบัดนี้พระราชมารดาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระมหามายาในบัดนี้ทีฆาวุกุมารในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล